นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Golden Blood นะครับผมใน EP ที่ 3 EP นี้บอกเลยว่าต้องย้ายอยู่ด้วยกันแล้วเธอยาดมฉันเตรียมไว้หลายกระปุกมากเพื่อวันนี้นะครับผมแต่ตอนนี้พี่แฮมเพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์มาเพราะฉะนั้นหน้าพี่แฮมจะตึงๆหน่อยวันนี้พี่แฮมอาจจะยิ้มได้ประมาณนี้ทำบัตรได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเขินของพี่แฮมปีนี้อาทิตย์นี้จะเป็นดมยาดมแทนนะฮะถ้าเขินคือดมจะยิ้มไม่ได้แต่เข้าใจด้วยกันนะฮะงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมกับ My Golden Blood EP ที่3แต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับกับ My Golden Blood EP ที่3ครับไปเลยพลังของเลือดสีทองมีมากเกินไปเราจะให้เลือดสีทองตกอยู่ในมือของนักการไม่ได้จนกว่าคุณจะใครกดสกิปมาตรงนี้วันพี่แฮมไปฉีดฟิลเลอร์มานะวันนี้พี่แฮมอาจจะแบบว่ายิ้มเขินมากไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ถ้าเขินจะใช้คนรับเป็นยาดมนะฮะพี่ได้ยินน้องบอกว่าเลือดของน้องเป็นเลือดพิเศษที่แวมไพร์ต้องการใช่ไหมคนหน้ามันตึงมากเลยยิ้มแบบยิ้มเยอะไม่ได้เดี๋ยวเป็นอมตะไงคุณใครคุณหายไปแล้วอ่ะตัวคุณออกมาแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะมาอยู่ที่นี่กับผมเป็นเพราะเลือดสีทองใช่ไหมคุณคนเลยต้องมาเดือดร้อนแบบนี้ผมไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนเพราะผมอีกแล้วอะผมจะอยู่กับคุณจนกว่าจะอายุ21จนกว่าจะวัยแรกแย้ม21ฮัลโหลไอ้ก้ามีอะไรวะมึงมึงอยู่ไหนเนี่ยกูมีเรื่องจะบอกอะไรวะกูได้ทุนเรียนว่ะทุนเหรอวะไอ้ตองทำไมมึงได้เร็วจังคืออาจารย์ที่ปรึกษากูอะเขาให้ทุนกูไปช่วยเขาทำวิจัย
กูต้องย้ายไปอยู่หอในอ่ะเราต้องย้ายคืนนี้เลยวะ อะคืนนี้เลยเหรอวะ คุณนวลรู้ยังเนี่ย บอกครูไปแล้วครูขออนุญาต เอ้าทำไมกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยวะ มึงไม่ต้องห่วงกู วิจัยวิชาอะไรวะ เฮ้ยพี่ก้ากูต้องไปแล้ววะ เดี๋ยวมึงบอก เดี๋ยวไว้คุยกันไว้เออ กล้าเขาห่วงมากเหมือนกันนะ ไม่ได้ห่วงคำๆนะเพราะบ้านหลังนี้ในเรื่องตัวนายตัวแทน เดี๋ยวก่อนข้างในไม่ได้มีใครอยู่ใช่ไหม ไม่มี ผมอยู่ที่นี่คนเดียว เดี๋ยวไม่ได้มีอะไรแปลกๆใช่ไหม แปลกๆของคุณน่ะหมายความว่ายังไง มีโรงศพกลางบ้าน อะไรพวกนั้นอ่ะ เข้ามาดูเอง เป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างที่คิดอะ แผนหลอกมนุษย์ของพวกเราแวมไพร์ได้ผลเกินคาด พวกคุณคงคิดละสิ ว่าแวมไพร์อย่างพวกเรา ยังอยู่ในปราสาทมืดๆหรือไม่ก็นอนในโรงศพ มันพวกแบบบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคุณ ประมาณนั้นแหละ คุณลองคิดตามดูนะ ถ้าตอนนี้พวกเรายังอยู่ในปราสาทมืดๆอยู่แบบนั้นน่ะ ป่านนี้พวกคุณน่ะ เข้ามาถ่ายรูปเช็คอินไปแล้ว มนุษย์รู้จักปรับตัว พวกเราเองก็เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีอยู่ห้องหนึ่งที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังต้องมีอยู่ อะไรอะคุณ ห้องบูชายัน เขาเรียกว่าห้องเชือด ห้องเชือดอะเข้าใจไหมห้องเชือด ขอคนเข้าใจ มีจริงไหมเนี่ยคุณ เห็นไหมฉันบอกแล้ว ห้องเชือด ผมให้คนย้ายของทุกอย่างของคุณมาเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นทั้งแวมไพร์ทั้งพนักงานยกของเลยเหรอ ใช้คุ้มเกิน ตายห้องแบบนี้มันแบบน่ามากเลยอ่ะ นี่ คุณจะให้ผมนอนนี่แล้ว คุณจะนอนไหนอะนี่จะเฝ้าผมตลอด 24 ชั่วโมงใช่ปะ คุณคิดว่าไง คุณแต่เตียงมันเล็กไปนะคุณ ถ้าผู้ชายตัวใหญ่นอน2 คนน่ะ ผมไม่แย่งที่นอนคุณหรอก ขอให้นอนกอดกันไง ห้องทั้งหมดเนี่ยเป็นของคุณ โอเค แล้วไหนๆเราก็จะอยู่ด้วยกันแล้ว คุณควรรู้ไว้นะตองแวมไพร์อะไม่จำเป็นต้องนอน โอเค ฉันลืมเรื่องนี้ หมาย ไป ความว่าไงอะ ก็หมายความว่าผมสามารถดูแลคุณได้ 24 ชั่วโมงไง แม้ยามหลับและยาม แน่ ตื่น ใจว่าดูแล ไม่ใช่ว่าจะแอบย่องเข้ามา ดูดเลือดผมตอนนอนไม่เอานะ เขาดูอย่างอื่นจ้า ผมจะทำอย่างนั้นไหมแล้ว ถ้าผมอยากกินจริงๆอะจะตอนไหนก็ได้ไหม พอคุณออกมา ยังมีปริศนาเรื่องการได้กลิ่นอยู่นะ ว่ามันถึงได้กลิ่น โอเคงั้นก็ออกไปแล้ว โ
ได้ยินซะด้วย มาทำอะไรอีกอะ เอากีตาร์มาให้คุณนี่นะ เฮ้ย ต่อไปนี้นะคุณ ห้ามเข้ามาเกินนี้ถึงช่วงแขนเนี่ย แขนคุณหรือว่าแขนผมอะแขนเรา2 คนยาวไม่เท่ากันนะ มีการต่อรอง จะแขนใครมันก็เหมือนกันแหละคุณ แล้วก็ต่อจากนี้นะ ห้ามเข้ามาตามอำเภอใจด้วย แล้วก็ห้ามแอบย่องเข้ามาแบบนี้อีกนะ รู้เรื่องไหมเนี่ยคุณ เฮ้ย ตอบด้วยดิคุณ เฮ้ย ตั้งสติดีๆไว้ตอง ต้องระวังตัวเองมากๆ เพราะไอ้แวมไพร์มันอาจจะกินมึงเมื่อไหร่ก็ได้ โคตรไม่น่าไว้ใจเลย โอเค โอเค เราแหวงเรื่องนี้เดี๋ยวว่าเราแหวงเรื่องอื่น แพ้ใส่ตาเขาแหละ ก็เท่ากับเขามีเวลาเต็มที่ 24 ชั่วโมงเนาะ ไม่ต้องพักผ่อนดีจัง อยากเป็นแวมไพร์เลย ฉันต้องการเวลา 24 ชั่วโมงแบบไม่ต้องนอน เธอแอบเข้ามาอีกแล้วว่า เป่าให้หายฝันร้ายปะใช้พลังฮิลลิ่งปะหรืออะไร หรืออยากจะดูดคอเขาหรืออะไร โดนแกล้ง ไอ้หมอจะไม่เข้ามาไงวะ โอ้โห เรียกว่าไม่รู้ว่าชอบอะไร ก็เลยจับมาทุกแบบ คุณไม่ได้กินแต่น้ำมะเขือเทศเหรอ นี่ของคุณทั้งหมดเลย
ของผมหมดนี่เลยนะเพราะผมอยากให้คุณได้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง ก็เลยสั่งมาหลายอย่างนี่คุณไม่ได้กะจะขุนผมให้อ้วนให้กินผมทีหลังใช่ไหมนะ จะได้จำมั่มนะกอด ผมไม่รู้ว่าร้านไหนมันอร่อยบ้าง เลยสั่งจากร้านที่รีวิวดีๆหรือไม่ก็ได้มิชลินสตาร์ โอ้โห บางร้านเนี่ย ถึงต้องเอารัดคิวให้คุณเลยนะ ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าผมจะดูแลคุณอย่างดี โอ้ยตายแวมไพร์กรีนแฟลกสุด อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณตอง จะรับชากาแฟไหมคะ ไม่เป็นไรครับ หรือว่าจะรับน้ำมะเขือเทศแบบคุณมาร์คดี เดี๋ยวผมกินแต่น้ำเปล่าก็ได้ครับ คุณ ๆเขาต้องเรียนมหาลัยใช่ไหมตอนนี้ โคตรอร่อยเลยอ่ะ หรือเขาอยู่เสาร์อาทิตย์ ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณไม่กินเหรอ พวกเราไม่จำเป็นต้องกินอาหารหรอก คุณ อันนี้เด็ดจริง อร่อยเวอร์เลยอันเนี้ยน่าจะได้นะ เป็นแวมไพร์ตังค์ก็มี แต่คงไม่มีโอกาสได้กินอะไรอร่อยแบบนี้ เริ่มได้กลิ่นหรอหรือว่าอะไร เห็นใจแล้วเหรอ เอาไหมคุณ ได้กลิ่นว่า อันนี้คุณ อร่อยใช่ปะงั้นในฐานะที่คุณเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็เจ้ามือเนี้ย ผมยกอันนี้ให้คุณ เห็นปะ ถ้ากินมันยังแบบเอ้ยเซ็กซี่เวอร์ฉันว่าแวมไพร์กินหมดจ้ะ ไม่เคยกินเลยกินหมดทุกอย่าง มือนี้ของเขาแล้วล่ะ ฉันว่าตรงนี้ น่ารักเนาะ คุณ มีอะไรให้ผมทำไหมอ่ะ ผมไม่อยากอยู่เฉยๆอ่ะ ตอนอยู่บ้านแรกรักอ่ะ คุณนวลเขาสอนว่าทุกคนต้องมีหน้าที่ แล้วก็ต้องมีประโยชน์ คุณ แถวนี้มีห้างไหมอ่ะ ผมอยากออกไปซื้อของอ่ะ อยากได้อะไรก็บอกผม ผมไปซื้อให้ ก็เสื้อผ้าตัวเองอ่ะ จะให้คนอื่นซื้อได้ไงคุณ คุณรู้ไซส์ผมเหรอ รู้ เอามือทับเอาเดี๋ยวก็รู้ ลุกขึ้น เห็นไหมเอาใส่วัดก็ได้ เฮ้ยทำอะไรอ่ะหนึ่งช่วงแขน22เฮ้ยทำไรอะคุณ ก็วัดไซส์ไงอยู่เฉย แกมันเป็นการวัดไซส์ที่แบบ
แผนไหม ตายทุกคนตายกันหมดแล้วฉันว่า ทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าขนาดทุกอย่างของคุณน่ะเล็กกว่าผม1 ไซส์ รวมถึงอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าอุ้ยฉันคิดไปถึงไหนเนี่ย รู้ได้ไงว่าทุกอย่าง รู้ได้ไงว่าทุกอย่าง ก็เห็นกันอยู่ปะ อ๋อวันนั้นเห็นแล้วลืมไปผ้าขนหนูหลุด อยากได้อะไรก็บอกผม เข้าใจไหม แต่มันก็ไม่ได้ขยายตัวไม่ใช่หรอคุยกันเรื่องอะไรกันเนี่ยเล็กกว่าของทุกอย่าง1 ไซส์ จะยืนดูอยู่เฉยๆอย่างเดียวหรือไงไม่เล่นอะไรหน่อยเหรอ ไม่อ่ะ ผมเบื่อๆก็เลยมาเดินเล่นดู แล้วมีอะไรที่น่าสนใจไหม ก็พอมีอยู่นะ เดี๋ยวผมลองไปเล่นดูแล้วกัน นี่ฟลุกแบบว่าลดน้ำหนักมาเยอะมากนะคือแบบตัวบางมากเลยตัวนี้ตัวเล็กนิดเดียวอ่ะคือตัวผอม นี่ ไป ไม่ เลย เคย อะ เล่นเว ลี ท น เทร ไป น เล นิ่ ย งเลยใช่ไหมเนี่ยไม่อะเดี๋ยวผมสอน ผมเล่น เรา เอง ได้ ดีก ตา ว่า ยกันแน่นอนเลย วัดตัวเอ่ยเวทเทรนนิ่งเอ่ยช่วยสอนเล่นเวทเอ่ยปะ งี้เหรอมีเล่นหัวไหล่เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวจะเป็นโค้ดให้คุณเองนะครับ1 ข้อมือไม่มีจริง1 ข้อแขนไม่มีจริงอ๋อตายเหงื่อกระตุ้น เอ้าคุณไม่เซฟแล้วเหรอ อย่างนี้ออกจะมีผลต่อความรู้สึกหรือเปล่าคุณไม่วิ่งแล้วเหรอ ผมกวนคุณมากไปใช่ไหมเนี่ยขอโทษนะ น้องคอตกหายไปแล้ว คือมันเป็นเพราะกลิ่นหรือมันเป็นเพราะอยากกินเลือด มันมีความแอบโรคจิตอยู่นะ ผมลืมสลิปเปอร์อะ แสดงว่าเพราะกลิ่นตัวเขาหอมกลัวจะห้ามใจไม่ไหว วันหลังใช้ผ้าแล้วก็เก็บด้วย คุณ
ต้องไปทำงานอีกเหรอ ผมต้องไปที่ศูนย์เวชศาสตร์ มีงานที่ต้องจัดการนิดหน่อย คุณดูแลตัวเองได้ใช่ไหม จริงๆวันนี้ป้าวันเขาไม่อยู่ ถ้าจะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวมันก็อาจจะอันตรายไปหน่อยนะ ไปด้วยกันไหม จริงไหมเนี่ยคุณ ไปได้ด้วยเหรอ แต่ว่าคุณน่ะอาจจะต้องอยู่ใกล้กว่าผมมากกว่า1 ช่วงแขน คุณโอเคไหมล่ะ คนดูโอเคมาก ยอมให้วันหนึ่งก็ได้งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อกับคุณ ก็คือแวมไพร์ทั้งหมด ต้อง มาเดินข้างผม ไป คุณมาร์คคะคุณทาร่าเราพบคุณอยู่ค่ะ เดี๋ยวคุณรอที่ร้านกาแฟก่อนนะ คุณตองด้วยค่ะ คุณทาร่าอยากจะพบคุณทั้ง2 คนเลย คุณตองด้วยเหรอ ค่ะ คุณทาร่าทราบแล้วค่ะว่าคุณตองมาด้วย เห็นนิมิต นั่นค่ะ ฉันบอกแล้วว่านิมิตนางอ่ะแม่น นางโกหกหรือเปล่าที่บอกว่าแบบไม่เห็นภาพนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยยินดีที่ได้เจอกันสักทีนะตอง สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ ขอมือเธอหน่อยได้ไหม มือผม เป็นฉัน เห็นลูกจ้องอยู่ข้างเตียง ฉันก็คงต้องหาอะไรมาปิดเหมือนกัน คุณเห็นด้วยเหรอครับ ขอบใจมากนะตอง ที่ผ่านมามันคงไม่ง่ายเลยใช่ไหม ทั้งที่บ้านแรกรักแล้วก็ที่นี่ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นหรอกครับ คุณนวลน่ะ เขาดูแลผมอย่างดีเลยครับ อดทนอีกนิดนะตอง เมื่อเลือดสีทองปรากฏ เมื่อพระจันทร์เคลื่อนคล้อยเมื่อนั้นสันติสุขก็จะกลับมา ไม่ไว้ใจพี่อุ่มเลยพี่อุ่มไม่ไว้ใจเลย ไม่ไว้ใจเลยคุณทารา มาดูแลเธอดีไหมเขาแกล้งอะไรเธอหรือเปล่า หรือทำอะไรให้เธอไม่พอใจ เธอบอกฉันได้นะเดี๋ยวฉันจัดการมากให้ ได้ด้วยเหรอครับ ได้สิ จับมือแล้วอ่านความคิดได้อีกต่างหาก งั้นทีหลังถ้าคุณมาแกล้งอะไรผมอีก ผมจะมาบอกคุณทาร่าเลยครับ ขอบคุณมากนะตอง เธออาจจะไม่รู้หรอกว่าเธอสำคัญกับพวกเรามากขนาดไหน แล้วก็ขอโทษ ที่ต้องมาผูกพันกับพวกแวมไพร์อย่างเรา เด็กคนนั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะ ฉันไม่ได้พบกับคนที่จิตใจดีแบบนี้มานานมากแล้ว ครับ แต่คนที่จิตใจดีแบบตองนั่นแหละที่อ่อนแอที่สุด เพราะจิตใจที่ดีมักแตกสลายได้ง่าย แม้ว่าเขาจะมีเลือดที่ทรงพลังมากที่สุดนั่นแหละครับ เธอรู้ถึงพลังของเลือดสีทองด้วยตัวเอง เพราะ
ว่าเธอได้กินเลือดของตองแล้วใช่ไหม ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ฉันเห็นจากในนิมิตแล้วล่ะว่าเธอพยายามหักห้ามใจตัวเองมากขนาดไหนที่ฉันเรียกเธอมาวันนี้ก็เพื่อที่จะเตือนให้เธอระวังให้มากเลือดสีทองมีอานุภาพมากกว่าที่เธอจะรับมือไว้ ถ้าเขากินแล้วเขาเป็นคน ผม ดี จะระวังให้มากกว่านี้ค เขา รับ ก็มีพลังมากที่สุดนะ แต่ก็ดีแล้วที่เธอเอาตองมาไว้ใกล้ตัวได้แต่ใกล้มากไปก็อันตราย ฉันไม่อยากให้เธอพลาด คุณทาร่านี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วคุณ ไม่มีใครรู้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าถาม เขาทั้งดูสวย ดูเท่ ดูมีเสน่ห์มากเลยอะคุณ มือก็นิ่ม แถมยังใจดีอีกต่างหาก ถ้าไม่มีคุณทาร่าก็คงไม่มีผม ก็คงเหมือนกับครูนวลของผมสินะ ซื้อเสื้อผ้ามาให้แล้วแบรนด์เนมทั้งหมด เลิศ คืนนี้เล่นเกมอะไรกันดี เปย์สุดจริง คือพรุ่งเนี้ยเป็นวันเกิดครูนวล ผมเลยอยากอัดคลิป Happy Birthday ให้ครูนวลอะ ๆถูกคิด คุณดูรักคุณนวลมากเลยนะ รักสิคุณครูนวลเขารับผมไปเลี้ยงตั้งแต่ผมเป็นทารกเลยอะครูเขาเล่าให้ผมฟังว่า ผมเป็นเด็กขี้แยทำไงก็ร้องไห้ไม่หยุดอะก็เลยไม่มีใครเอา แต่พอครูนวลอุ้มผมขึ้นมา ผมก็หยุดร้องทันทีเลย ผมจำแม่ผมไม่ได้อะแต่มันก็ไม่สำคัญเลยคุณ เพราะครูนวลน่ะคือแม่ของผม ผมว่านะ พรุ่งนี้คุณน่ะไปร้องเพลงให้คุณนวลด้วยตัวเองดีกว่า คุณจะพาผมไปเหรอ จริงไหมเนี่ยคุณ สปอยไปล่าสุดฤทธิ์อะแล้วคุณจะไม่สงสัยหรอว่าผู้ชายคนนี้คือใคร หรือว่า คุณนวลรู้จักอยู่แล้ว เดี๋ยวดู สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วพี่ต้นกล้า นี่นายมาแล้ว ต้นเฮ้ย ต้นกล้า เพื่อนแบบเพื่อนแหละ มึงพาใครมาจด ใครอ่ะไม่เป็น เพื่อนที่ทำวิจัยอะแล้วครูนวลอะอยู่ในบ้านปะ ทำธุระในเมืองแล้วกลับมาเย็น ใช่กับเพื่อนเขาเลย
ด้วยกันไหมตีเล็กครูนวลบอกว่าไม่ให้พี่ตองเล่นไม่ใช่เหรอ พี่ตองเขาไม่สบาย พี่เล็ก ครับ พี่อะหายแล้ว จริงเหรอ แข็งแรงสุด แล้วพี่ต้นกล้าล่ะ ๆ พี่ต้นกล้า น่าจะซ่อมท่ออยู่ในครัว เดี๋ยวก็มา แล้วเพื่อนพี่เล่นด้วยไหม ไม่ต้องไปชวน เอาสิแต่พี่เล่นด้วย จริงเหรอ เขาเคว้งลูกเดียวถึงแป้นเลยนะ ผมจะปล่อยให้คุณเล่นคนเดียวได้ไงขืนแพ้เด็กขึ้นมาอายเขาตายเลย เดี๋ยวก็รู้ ใครแพ้เด็ก เห็นไหมจะบอกแล้วกระเด้งนิดเดียวถึงแป้น เป็นสู้กับยักษ์ ตอนเด็กๆนะ ผมโคตรอยากเล่นบาสกับเพื่อนเลยอะแต่ทุกคนอะเข้าใจว่าผมไม่สบาย ก็เลยไม่ได้เล่นอะครูนวลเขาไม่ให้ผมเล่น ไม่ให้วิ่งด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวว่าผมจะหกล้มเลือดออกอะแล้วคุณล่ะ มีอะไรที่เคยอยากทำแต่ว่าไม่ได้ทำบ้างไหม ยาของพ่อเป็นยังไงบ้าง ยังขึ้นเหียนไหม กินยาพ่อก่อน แล้วก็นอนพักซะ ก็เคยป่วยเหมือนกัน ก็เลยเลือกเวย์ในการจะเป็นแวมไพร์หรือเปล่า พระองค์ที่สถิตอยู่ในสวรรค์พระนามของพระองค์ขอเป็นที่ศาสนาขอพระองค์ขจัดจิตแห่งความเจ็บป่วย หมอเจนเซนใช่ไหม โรงหมอปิดแล้ว กลับมาพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ฉันมาพบลูกชายของหมอ ลูกชายของผม ใช่ มาร์คเจนเซน หลอนน่าจะมาผิดที่แล้วมั้ง ลูกชายผมนอนป่วยมาหลายปีแล้ว หลอนไม่น่าจะรู้จักเขา ถ้าฉันบอกว่าฉันมีวิธีที่จะต่อเวลาให้เขาอยู่กับคุณได้นานขึ้น คุณจะสนใจหรือไม่ ถ้าวันนั้นคุณทาร่าไม่มาหาผม ผมก็คงมีชีวิตอยู่ต่อได้อีกไม่นาน อาจจะแค่ไม่กี่เดือน ไม่สิ อาจจะแค่ไม่กี่วันก็ได้ คุณก็เลยเรียกคาร่าว่าผู้มีพระคุณ จริงๆอดีตของเราก็คล้ายๆกันนะ ของคุณนะป่วยจริง แต่ของผมนี่ดิ เสียใจหรือเปล่า ไม่หรอก ครูเขาแค่เป็นห่วงผมมากกว่าเด็กคนอื่นเขาคิดว่าผมป่วย แต่ผมก็แอบรู้สึกนิดนึงนะ ว่าบางทีผม รู้สึกว่าผมพิเศษกว่าคนอื่นยังไงไม่รู้อะ
ตองพี่ต้นกล้าให้มาบอกว่าให้ทำตามแผนที่ตกลงกันไว้ คุณนวลกำลังจะมาแล้ว แผนอะไรอ่ะ บอกได้ไงเล่า บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ แต่คุณช่วยกันดีไหม ช่วยผมจุดหน่อยคุณนวลมาแล้ว คุณ ออกไปล้างหน้าให้ผมก่อน เดี๋ยวผมแอบอยู่ตรงนี้ ไปออกไปก่อน จะเลือดออกอีกไหมวันนั้น คุณมาร์คมาได้ยังไงคะเนี่ย รู้จักกัน ผ แล้ว มพา ยังไง ต่อมาหาครูอะ จริงๆ ถ้าคุณมาร์คโทรมาบอกครูก่อนครูจะได้อยู่ต้อนรับค่ะ ไม่เป็นไรครับ คุณมาร์คคุยกับตองแล้วเหรอคะ เห็นไหม ผมขอตัวกันนะครับ ว่าอะไรว่ารู้จักกันมาก่อน ตองสบายดีใช่ไหมคะ เรื่องนี้ไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ ครูฝากคุณมาร์คด้วยนะคะ ตองไปอยู่กับคุณครูก็โล่งใจ ที่ผ่านมาครูไม่เคยปล่อยให้ตองอยู่ไกลหูไกลตาเลยนะคะ ส่วนเงินสนับสนุนที่นี่ตอนนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แล้วนี่ตองอยู่ไหนคะเนี่ย สวัสดีครับครู ตอง อารมณ์เหมือนรับเงินมาไม่ได้รักกันจริง ครูไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มาเขาดูแลผมเองดี ตอง ทำไมอะครูไอ้เรื่องแวมไพร์นี่ครูก็รู้มาตลอดเลยใช่ปะทำไมครูไม่บอกผมอะครูเห็นผมเป็นอะไรวะ เห็นเป็นแค่เด็กที่ครูรับจ้างมาเลี้ยงเหรอ เขาให้เงินครูเท่าไหร่ ตองมันไม่ใช่อย่างนั้นนะลูกตอง ผมหาเงินได้เมื่อไหร่ ผมจะเอามาคืนครู ตอง ต้อง ไอ้ตองเฮ้ยอยู่ก่อนดิไอ้ตองคุยกันก่อน มึงกับพวกเดียวกับครูนวลใช่ปะมึงรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลยดิ รู้เรื่องอะไร กูรู้แค่กูต้องดูแลมึง เพราะมึงคือคนพิเศษของที่นี่ กูไม่งโคตรรู้สึกแย่เลยว่ะ เลี้ยงกูไว้หลอกเงินคนอื่นนะ มันไม่มีใครเขาคิดกับมึงอย่างนั้น เชื่อกูดิ มึงก็ไม่ต้องแกล้งรักกูแล้วก็ได้นะเว้ย มึงครูนวลใครบ้านแรกรักเคี้ยนี่ด้วยอ่ะ มึงควรจะดีใจด้วยซ้ำนะเว้ย ที่มึงได้เป็นคนพิเศษของที่เนี่ย คนพิเศษอ่ะเพราะอย่างนี้ใช่ปะมึงเลยยอมมาเป็นเพื่อนกับกูอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ตอบกูมาดิเพราะกูทำให้มึงได้ทุนไปเรียนต่อกรุงเทพใช่ปะ ไอ้เชี่ยถ้าหัวสมองมึงคิดได้แค่นี้นะ ก็เรื่องของมึงเหอะ เฮ้ย มาไปอธิบายหน่อยปะ ฉันเดาไอพีก่อนนี่เกือบถูกไปหมดแล้วเนี่ย อยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลย ว่า ผมจะอธิบายให้ฟังทั้งหมด ว่าคุณนวลรู้จักจริง ๆด้วย แต่คิดว่าตอนแรกเป็นทาร่ามาฝาก ส ไว้ วยมาเป็นผมเนี่ยดีจังเลยเนาะมีแต่คนคอยดูแลเยอะไปหมด ทุกอย่างที่พวกเราทำก็เพื่อความปลอดภัยของคุณนะตอง เพื่อความปลอดภัยจริงๆหรือเพื่ออย่างอื่นกันแน่ มีอะไรอีกอะที่ผมยังไม่รู้อะ ก็จริงที่พวกเราบริจาคเงินให้กับบ้านแรกรัก แต่มันก็ดีสำหรับทุกคนไม่ใช่เหรอ ครูนวลเองเขาต้องใช้เงินเพื่อดูแลคุณ รวมถึงเด็กคนอื่นๆด้วย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
จะรักผมจะดูแลผมแบบนั้นหรือเปล่าครูรู้ว่าพวกคุณเป็นใครรู้ทั้งรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมมีผมคนเดียวอะแม่งโดนหลอกมาตลอด ตองแต่ทุกอย่างที่เราทำไปอ่ะก็เพื่อตัวคุณด้วยนะตองมาร์คลูกพ่อขอดูหน้าของลูกครั้งสุดท้าย ไม่แก่ลงไปเลย ขอโทษ ตั้งแต่ผมกลายเป็นมนุษย์ ผมก็ไม่รู้สึกรู้สากับอะไรอีก ไม่ต้องพัก ไม่ต้องนอน ไม่หิวไม่อิ่ม ไม่รู้สึกอะไรกับใครทั้งนั้น ผมก็อยู่ของผมแบบนี้มาเป็น100 ปี แต่แล้วทำไมเพราะเรื่องของตองเหรอ ผมขอโทษนะตอง ผมขอโทษที่คุณต้องเจอเรื่องแบบนี้ ผมเข้าใจแล้วว่าคุณรู้สึกยังไง คุณนะจะเข้าใจผม ความโดดเดี่ยว การที่รู้สึกเหมือนว่าเราต้องอยู่คนเดียว การที่ได้เห็นคนอื่นใช้ชีวิต ทั้งที่เห็นมัน ได้ยินมัน แต่เรากลับรู้สึกเหมันถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ผมขอโทษ ผมอยากช่วยคุณนะ ผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว ผมไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้วผมไม่อยากเสียใจอีกแล้ว ผมจะให้คุณกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมอะว่าจะปล่อยให้ผมไปอะ ดูแลมันดีๆล่ะ อันนี้ก็ของคุณใช่ไหม ผมเคยคิดมาตลอดเลยอะว่ามันเป็นของเองโจที่คอยปกป้องคุ้มครองผมมาตลอด ไม่คิดเลยว่าจะเป็นของวันพายของคุณ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง แต่คุณน่ะก็คอยดูแลผมมาตลอดไม่ใช่หรอ ขอบคุณนะ ตอนนี้มันเป็นของของคุณแล้วคุณเก็บมันไว้ครับ อ
จะยอมปล่อยเขาไปจริงๆหรอว่าไงมึงยังอีกยังไม่ช่วยเพื่อนเวพีมยกของอีกกูว่ามึงอย่าไปโกรธครูเขาเลยอย่างน้อยเขาก็เลี้ยงพวกเราจนโตมาขนาดเนี้ยเรื่องทุนเนี่ยว่ากูจะไม่ขอรับแล้วนะไม่อยากรู้สึกผิดกับมึงอ่ะ มึงไม่ต้องหรอกเงินต้องเยอะนะเว้ย กูคิดไว้แล้ว แต่กูจะไปกู้กยศเรียนเอาก็ทำงานหาเงินใช้เองอ่ะดีเหมือนกันกูไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร จ้ากูไม่ได้โกรธอะไรมึงเลยนะ แต่มึงไม่ต้องห่วงนะเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะแต่กูจัดการเองมึงไม่ต้องทำงานด้วย เริ่มรู้สึกเป็นภาระยังลูก เรื่องงานอ่ะกูช่วยมึงทำได้แล้วนะที่ทุกคนบอกว่ากูป่วยอ่ะเป็นแค่เรื่องโกหกจริงกูแข็งแรงดี เดี๋ยวเรื่องจริงมึงทั้งหมดมันเป็นยังไงอ่ะมึงแวะพร้อมเขาเล่าให้กูฟัง ขอบใจนายก้ามึงเป็นเพื่อนคนเดียวของกูไม่ใช่ดิมึงเป็นครอบครัวคนเดียวของกูเลยอะตอนเนี้ย ชัวร์แล้วก็มึงยกมือไหว้กูด้วยนะเพราะอย่างน้อยกูก็แก่กว่ามึงเร็วทำดิ ไม่อะมึงไม่น่านับถือขนาดนั้น โอ้ยศาสตร์ไอตองแล้วไอเพื่อนทำวิจัยอะไรของมึงอะอยู่ไหนอะไม่ทำแล้วเหรอยังไงยังไงอะไรนี่คือฝันเหรอนี่ฝันใช่ไหมอะไรนี่คืออะไรฝันฉันว่าชัวร์ฉันบอกมันจะอะไรขนาดนั้นเธอคิดถึงเขาแล้วล่ะสิ
เธอคิดถึงเขาแล้วล่ะสิอย่าบอกนะว่าจะมาเป็นอาจารย์ในคลาสนี้ไม่รู้ มากันครบกันแล้วใช่ไหมนักศึกษา มันไม่ใช่ เดี๋ยวอาจารย์จะให้แบ่งกลุ่มทำรายงานนะ กลุ่มละ3 คน เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่ง หรือจะมานั่งเรียนแทนเขามานั่งเรียนด้วยจะบ้าน่ะ มาร์ค ว่าไงคุณ จะอยู่กลุ่มเดียวผมไหม เฮ้ยเรื่องมันก็บันเทิงทุกอาทิตย์แล้วนะ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณขอผมตอนเนี้ยผมยอมแพ้เลยก็ได้ ไม่ ผมต้องชนะแบบมีศักดิ์ศรี มึงยังไม่เลิกโกรธมันอีกเหรอวะ โอ้ยอาทิตย์ห มิ น้า ตรภาพของมนุษย์มันไร้สาระที่สุด ถ้าคุณไม่อยากเสียใจ คุณก็ไม่ควรไว้ใจคนอื่น ตายแล้ว อาทิตย์หน้าจูบกันอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค มาเธอเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเขินตัวได้ทุกอันเลยรู้สึกตอนจบเหมือนกับมันจะแยกกันเนาะเหมือนกับว่าคิดถึงเขาแล้วเฉยๆก็มาเจอกันที่มหาลัยคือแบบเลิฟไลน์แบบเด่นมากเรื่องนี้แบบน่ารักอะคือเขาสามารถทำเลิฟไลน์ให้เข้ากับความเป็นแวมไพร์ได้อย่างดีมันมีความยั้งความรู้สึกมันมีความรู้สึกอยากจะเข้าไปหาแต่ก็ทำไม่ได้มันเป็นการอธิบายภาษากายในรูปแบบหนึ่งอะมันเหมือนกับถ้าเปรียบเทียบนะครับสมมติว่าเราชอบคนคนหนึ่งมากๆเลยจนอยากจะกลืนกินเขาแล้วชอบคนมากยังอยากจะอยู่ใกล้เขาอะแต่เราอะไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้เราได้แค่คิดอยู่ในหัวเข้าใจปะซึ่งเขาเอาความคิดอยู่ในหัวแบบนั้นน่ะมาถ่ายทอดผ่านภาษากายของความเป็นแวมไพร์ว่าแบบว่าอยากอยู่ใกล้ๆเอาตัวไปคล้องได้กลิ่นตัวเขาอยู่ใกล้ๆมันทำให้ตัวของความเป็นแอดดิกอะไรบางอย่างของตัวแวมไพร์อ่ะมันเยอะขึ้นมาอีกอ่ะจนทำให้รู้สึกว่ามันมีความแบบจักระจุ๋ยมันมีความรู้สึกแบบเธอมันเหมือนเราฟินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันมีความรู้สึกแบบอย่างนั้นน่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนกำลังเล่นกับความคิดของเราอ่ะเช่นสมมติว่าถ้าเราชอบคนคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโหเธอฉันอยากจะกอดคนตรงหน้าจังเลยแต่ฉันก็ต้องเก็บเอาไว้ฉันทำกับเขาไม่ได้ฉันต้องทำนิ่งๆสภาพเป็นจริงเราจะทำนิ่งๆแบบไม่ได้คิดอะไรกับเธอเฉยๆนั่นแหละมันคือความคิดที่แบบอยากจะอยู่ใกล้ๆอยากจะดมกลิ่นเขากลิ่นน้ำหอมเขาหอมจังเลยฟีลลิ่งแบบนั้นแล้วความเป็นแวมไพร์มันเข้ามาทำให้เราเห็นด้วยแบบไม่ได้ทำให้เราคิดไปแบบนี้มันเหมือนเป็นเรื่องปกติของคนเป็นแวมไพร์ไงว่าแบบว่าฉันได้กลิ่นตัวเธอหอมจังเลยนะเฮ้ยแต่ฉันต้องแบบหยุดไว้ฉันดมผ้าเธอแล้วกลิ่นมันหอมจังเลยคือฟีลแบบนั้นอะแต่มันดูแบบมันดูเข้าใจได้เพราะว่าแวมไพร์มันได้กลิ่นจริงๆไงจากคนไม่เคยได้กลิ่นมันได้กลิ่นถูกป่ะได้กลิ่นเลือดที่หอมได้กลิ่นตัวที่หอมอะไรเงี้ยมันแบบแล้วพอมันดูอยู่ใกล้ๆมันแอดดิกอะโคตรดีอะชอบหมดแบบนี้มากมันฟินอะพูดไม่ถูกทีนี้เรื่องนี้ตอน EP ก่อนบอกแล้วว่าคุณนวลน่าจะรู้ความจริงรู้ความจริงด้วยแต่รู้จักมาร์คตอนแรกเดาว่าเป็นทาร่าหรือเปล่าที่เอารูปมาฝากไว้ซึ่งว่าเขาถ้าทาร่าจะร้ายจริงแต่ที่แพมคิดนะเขาคงไม่เฉลยแบบนั้นหรอกเขาคงใช้ยืมมือคนอื่นก็คือทาร่าจะบอกว่านี่ไปเจอเด็กมานะเป็นลูกสีเลือดสีทองฝากมาร์คไปไว้ที่บ้านนี้หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มาร์คเป็นคนออกหน้าแทนอะไรเงี้ยแล้วคุณเดินก็อาจจะรู้จักมาร์คก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ความจริงของการที่เอาเงินเนาะมาเลี้ยงดูของคนแบบบ้านเด็กกำพร้านี้อะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันทำให้คิดได้เหมือนกันนะที่ตอนจะคิดได้ว่าเฮ้ยการแบบได้เงินแบบนี้เท่ากับไม่เคยรักเขาเลยใช่ไหมคนที่เคยรักเขาที่สุดที่เขาคิดว่ารักเขาเหมือนคุณแม่คนหนึ่งอะแต่กลับกลายเป็นว่าทำทุกอย่างเพราะเงินอะด้วยเด็กวัยแบบม้าสมมติว่าอายุเนี่ย18 19 20 21ประมาณนี้มันทำให้รู้สึกว่ามันคิดในมุมแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันก็พอจะคิดได้นะว่าฉันไม่ได้เป็นที่รักขนาดนั้นฉันถูกเลี้ยงดูพี่เป็นคนพิเศษมาเพราะเงินเนาะแต่มาร์กอะแต่ตัวของเมื่อกี้พี่แอมพูดชื่อผิดใช่ไหมพี่แอมชื่อมาร์กใช่ไหมต้องบอกว่าตองขอโทษนะฮะ
ตองก็คิดได้นะครับผมว่าจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มาร์กทำกับตองก็คือว่ามาร์กไม่ได้สนใจว่าตองจะคิดอะไรมาร์กก็เลยเอาตองมาฝากเลี้ยงไว้ที่นี่เพราะว่าเขากลับไปนึกถึงต้นกำเนิดของเขาเนาะว่าคุณทาร่าเนี่ยเป็นคนทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์พอช่วยจากอาการเจ็บป่วยของเขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทำให้เขามีชีวิตอมตะเนาะแล้วมองดูพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นตั้งแต่เขาเป็นอมนุษย์ขึ้นมาเป็นแวมไพร์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรอีกเลยมันเหมือนกับไม่มีอารมณ์ไม่มี feeling ไม่ได้กลิ่นไม่ได้สนใจความเป็นอยู่ความเป็นตายเพราะฉันไม่ตายอยู่แล้วพอเป็นแบบนั้นทำให้เขาเย็นชาเฉยชาไปเรื่อยแล้วก็มองโลกแบบนิ่งๆไม่ได้สนใจอะไรมันทำให้เขาตัดสินใจไปว่าแค่เด็กคนนึงที่เขาต้องปกป้องจะอยู่ตรงไหนก็ได้นั่นแหละมันทำให้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งที่ตองคิดมันเป็นสิ่งที่แบบต้องรู้สึกน้อยใจต้องรู้สึกเสียใจทำไมต้องน้อยใจต้นกล้าทำไมต้องน้อยใจคุณนวลแต่พอตัวเองนึกย้อนกลับไปที่เรื่องราวของตัวเองแล้วมันก็เข้าใจได้ว่าตองถูกดูแลแบบคนพิเศษมาตลอดถูกโกหกว่าเป็นคนที่แบบเป็นโรคไม่สามารถจะเล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ตัวเองต้องมองเพื่อนๆเล่นกิจกรรมนั่งอยู่โดดเดี่ยวอยู่ที่ขอบนอกตลอดเวลาเหมือนเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจเหมือนเป็นแกะดำของกลุ่มแล้วพอเขาคิดย้อนกลับมาที่ตัวเองว่ามาร์ก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันมาร์คือถูกทำให้เป็นอมนุษย์จนเขาต้องแปลกแยกไปจากคนอื่นต้องทำเป็นตัวเองอยู่นอกคนอื่นให้คนอื่นเห็นหน้าตาไม่ได้จะให้คนอื่นเห็นภาพของเขาไม่ได้ว่าเขาอายุอมตะแก่กว่าพ่อเขาแม้เธอคิดถึงนะเขาต้องผ่านอะไรบ้างวันที่พ่อเขาตายเขาจะไปงานศพพ่อก็อาจจะเป็นไปได้ถูกปะแต่หลังจากนั้นอีกล่ะมันจะเป็นยังไงเพราะลูกไม่เคยแก่เลยลูกยังเป็นหนุ่มอยู่แบบนั้นอย่างเงี้ยมันมีแต่คำถามเขาต้องทำตัวเองให้อยู่ห่างออกจากโลกมากที่สุดที่จะเป็นได้มันจะทำให้ตัวเขาโดดเดี่ยวเหมือนกันเขาจะเข้าใจความโดดเดี่ยวนั้นดีพอเอาความโดดเดี่ยวนั้นมาเทียบกับตัวของตองเขาก็จะรู้สึกว่าเข้าใจในความโดดเดี่ยวของตองแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับพี่แฮมจะเสริมให้ว่าจริงๆแล้วในมุมอีกมุมนึงคือความเป็นตองกับมาร์คมีความมุมที่คล้ายกันคือมาร์คเนี่ยไม่ได้จำใจหรือเต็มใจจะเป็นแวมไพร์นะแต่พ่อเลือกที่จะรับข้อเสนอจากพี่ทาร่าว่าจะช่วยให้มาร์ครอดโดยที่พ่อไม่รู้หรอกว่าวิธีที่ทาร่าทำคืออะไรไม่รู้หรอกว่าลูกตัวเองเป็นแวมไพร์ถ้ารู้แหละว่าลูกตัวเองจะเป็นแวมไพร์พ่ออาจจะเลือกไม่ทำแบบนั้นก็ได้พ่อก็อาจจะไม่รับข้อเสนอนั้นพอไม่รับข้อเสนอนั้นพ่อก็อาจจะกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันทำทุกอย่างไปตามวิธีของมันเนาะแต่พอกลายเป็นพ่อเขารับข้อเสนอนั้นแล้วทำให้ลูกตัวเองกลายเป็นแวมไพร์มันไม่ต่างกับคุณนวลเลยครับผมที่รับเงินมาแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดูแลเด็กคนนึงอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเขารับพรนี้มาจากทาร่าแล้วทำให้ลูกตัวเองเป็นอมตะโดยที่ลูกตัวเองไม่ได้เต็มใจจะมีถูกปะและคือเขาเป็นคนกำหนดชีวิตลูกเขาเขาเป็นคนกำหนดว่าทุกอย่างต้องเป็นยังไงมันเหมือนกับว่าตัวของมาร์คไม่มีสิทธิ์ได้เลือกเองเลยแล้วพ่อเขาหยิบยื่นสิ่งที่เขาไม่ต้องการให้เขาพ่อเขาคือต้องการแค่ให้ตัวมาร์คมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยที่ไม่รู้ว่าวิธีนี้มันคืออะไรก็โทษพ่อไม่ได้นะพ่อไม่รู้แต่มันคือการเป็นพ่อเป็นคนทำให้เขาเป็นแบบนั้นจากการรับข้อเสนออะไรก็ไม่รู้เข้ามาสิ่งนี้มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของตองกับมาร์คมีความคล้ายกันเนาะมันเกิดจากความรักที่รักเพื่ออะไรอีกอย่างหนึ่งรักเพื่อประโยชน์ของอะไรอีกแบบหนึ่งรับเพื่อสิ่งหนึ่งมาโดยที่ไม่ได้อยากจะเต็มใจรับประมาณแบบนั้นมันเลยเหมือนกับว่าการที่เขารับความรักจากคุณนวลมามันเหมือนไม่ได้รับด้วยความเต็มใจเขาไม่ได้พร้อมจะป่วยนะเขาไม่ได้พร้อมจะเป็นแบบนี้นะแต่เขารับมาเพราะมีคนบอกเขาส่วนคุณนวลก็ทำลงไปเพราะว่าเพื่ออะไรบางอย่างเหมือนกันมันเลยต่างคนต่างรู้สึกว่าความคล้ายๆมันเป็นแบบนั้นมันทำให้ตัวของมาร์คคิดไปในจังหวะนั้นว่าฉันเข้าใจแล้วจังหวะนั้นฉันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะฉันเคยเย็นชามาก่อนฉันเคยเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ฉันเคยไม่เต็มใจกับสิ่งที่ฉันได้มาแต่ฉันก็มันเลยทำให้รู้สึกว่าฉันเข้าใจเธอแล้วมันเผลอคิดไปด้วยซ้ำว่าเป็นยังไงเนาะแต่ไม่ได้พูดออกมาจังหวะที่กอดกันหรือล้างตัวของตองไว้มันทำให้เขาคิดในจุดนั้นก็เลยเรื่องที่ว่าหากจะรั้งตองไว้ตองจะไม่ได้ใช้ชีวิตเลยเหมือนเขาทำร้ายตองโดยที่เขาไม่รู้ตัวเขาเป็นคนกำหนดชีวิตตองตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็เหมือนกับที่พ่อกำหนดชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เองก็ไม่อยากถูกกำหนดชีวิตแบบนี้เหมือนกันเขาก็ควรจะปล่อยให้ตองมีอิสระต่อไปคือเรื่องที่จะโอเคตองกลับไปใช้ชีวิตปกติแล้วกันไปแต่การดูแลตองทำไงดีเมื่อเขาใช้ชีวิตปกติก็ต้องไปมหาลัยด้วยใช่ไหมก็เลยเนียนเป็นเด็กมหาลัยซะเลยอยู่ด้วยกันคลาสเดียวกันก็น่าได้อยู่เนาะตอนแรกคิดว่าจะเนียนมาเป็นอาจารย์มาเนียนเป็นเด็กมหาลัยโอ้ยก็ได้ฟินกันต่อเขารู้สึกคือบางทีมันก็แบบคิดนะว่ามันจะเล่าเรื่องยังไงเนาะเมื่อเด็กคนนึงมันต้องเรียนมหาลัยแล้วมันจะไปมหาลัยแล้วมันจะไงมันจะมารับมหาลัยทุกวันเหรอไม่ใช่จ้ะเขาไปเหนือกว่าที่เราคิดอีกก็คือก็ถ้าไปมหาลัยไปรับทุกวันไม่ได้ต้องย้ายอยู่ใกล้ๆฉันก็เป็นเด็กนักเรียนไปเลยสิฉันลืมข้อนี้ไปได้ว่าแวมไพร์มันอมตะมันจะแอบเป็นเด็กก็ทำได้โอ้ค
คนเขียนบทเก่งเนาะมันทำให้เรามันมีโมเมนต์ในหลายๆแบบไงอย่าง EP เนี่ยโมเมนต์ที่บ้านเนาะ EP หน้าโมเมนต์ที่มหาลัยอะไรเงี้ยต่อไปจะเป็นโมเมนต์อะไรอีกอย่างเงี้ยให้เราได้ฟินได้จิ้นกันเจ๋งมากคนเขียนบทรวมถึงการแบบว่าไอ้พวกกอดกันหรือจับกันอ่ะผมแล้วคิดว่ามันต้องเยอะอะรู้อยู่ว่าต้องเยอะแต่คือแบบ EP นี้มันเด็ดเนาะตรงที่ว่าแบบฉันรวยนะฉันเปย์ข้าวเธอนะฉันทำให้เธออยากกินนะนู่นนี่นั่นแล้วฉันก็ช่วยเธอออกกำลังกายนะจะเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์ให้ได้ด้วยนะครับผมไปอยู่ใกล้ๆตอนเธอนอนนะคือมันแบบโมเมนต์ของคนอยู่ด้วยกันน่ะแต่แบบเขาให้ห่าง1 ช่วงแขนแต่ฉันอยากจะอยู่ใกล้กว่า1 ช่วงแขนทำได้ปะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไม่ถูกฉันจะบ้าโอเคทีนี้อีกประเด็นนึงที่ต้องคุยกันคืออะไรคุณทาร่าดูแบบว่าเขาสายตาเขาดูเหมือนอยากจะกินเลือดอยู่นะเขาอยากจะกินเลือดตองอยู่นะมันมีจังหวะมันพูดหลุดอะไรบางอย่างมาเหมือนกันอารมณ์แบบว่าเธอเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆมันรอวันที่ตะวันดวงจันทราคล้อยต่ำเธอฉันรู้สึกนะพูดกับการที่ม้าบอกว่ามันต้องมีห้องบูชายันฉันรู้สึกว่าแบบวันที่พระจันทร์คล้อยต่ำดูไม่ใช่วันดีที่ไอตัวของตองมันจะออกจากการเป็นเลือดสีทองได้มันเหมือนจะเป็นวันบูชายันตองเลยไงก็ไม่รู้อะหรือว่าตัวทาร่าจะเอาตองไปบูชายันหรือทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างเพื่อได้รับพลังนั้นมามันจะถึงวันแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ววันนั้นทุกอย่างจะอยู่ในกฎระเบียบโหประโยชน์เหมือนพวกคนหิวอำนาจอะเธอนี่ฉันระแวงไปเองหรือเปล่าแต่ฉันรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นฉันรู้สึกว่าเมย์เป็นไปได้ว่าพี่ทาร่าฉันว่าคือคนที่ต้องการเลือดที่สุดดูผ่านมา3 ตอนยังไม่พูดถึงแบบม่อนเท่าไหร่เลยคุณนกันเนี่ยไม่ค่อยพูดเลยแต่ทาร่าพูดเยอะมากเห็นปะมันน่าสงสัยอะฉันแอบสงสัยคุณทนไม่ได้เลยอะคนดีๆแบบนี้แหละออกมาพลิกตอนจบแบบมันจะแบบโอ้โหเข้มข้นโอเคอีกสุดท้ายการได้กลิ่นเรื่องนี้ไม่ออกคิดไม่ออกจริงๆว่าตกลงว่ามันกินเลือดสีทองไปเลยได้กลิ่นหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคู่ที่ต้องมาเจอกันเลยได้กลิ่นหรือว่าตัวของมาร์คพอเวลาอยู่ใกล้กับเลือดสีทองจะเริ่มมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจเพราะจะเห็นว่ามาร์คก็อ่อนแอลงเนาะเวลาอยู่ใกล้เลือดสีทองจนต้องได้พลังจากเลือดสีทองอะไรเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมถึงได้กลิ่นถึงขั้นกินอาหารรู้รสเลยนะเป็นแวมไพร์กินข้าวได้แต่ก็คือรู้รสเลยเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่าได้กลิ่นได้ยังไงหรือได้กลิ่นเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่พอพูดถึงความได้กลิ่นพูดถึงความเลือดสีทองพูดถึงความมาร์คมันจะมีอีกฉากนึงตอนที่พี่ทาร่าคุยกับทางมาร์คเห็นปะว่าฉันเลือกเธอมาเพราะ1 2 3 4ถูกปะแล้วฉันก็เห็นในนิมิตแล้ว1 2 3 4ว่าตัวของมาร์คจะดูแลตองได้แต่เขาหรือว่ามันอาจจะถล่ำมากจนเกินไปเธอแอบกินเลือดสีทองมาใช่ไหมฉันรู้พลังเธออาจจะเริ่มเปลี่ยนไปมันจะมีความอิจฉาปนๆอยู่นะว่าเธอได้กินเลือดสีทองกับ2คือมันเห็นนิมิตมาแล้วแหละว่าทำไมถึงต้องเลือกมาร์คเข้าใจไหมคือถ้ามันไม่เห็นนิมิตมันไม่เลือกมาร์คมาเป็นแวมไพร์แต่ตอนมาร์คป่วยหรอกถูกป่ะพี่ทาร่าคือทำทุกอย่างเพราะมีเหตุผลเพราะเห็นอนาคตไงว่าจะต้องเป็นอะไรจะต้องได้มาร์คเป็นบริวารของฉันจะต้องได้มาร์คทำนู่นทำนี่ต่อไปในอนาคตรวมถึงการที่ว่าเอามาร์คมาเป็นบอดี้การ์ดหรือเอามาเป็นบอดี้การ์ดให้กับตอแบบนี้มันต้องมีเหตุผลมันต้องเห็นไกลกว่านั้นแต่ภาพที่เห็นอาจจะเลือนลางบางอย่างเราทำให้รู้สึกว่าฉันจะไว้ใจเธอได้หรือเปล่านะตองเธอจะแย่งทำไมเขาถึงต้องไว้ใจตองขนาดว่าตองเขาไม่คิดหรอกว่าตองจะแย่งเลือดของเขาที่เขาแย่งเลือดสีทองนี้ไปของตัวเองซึ่งเขาต้องเห็นคุณค่าความดีอะไรบางอย่างของตัวตองเหมือนกันคงไม่ต่างจากมาที่เขาเห็นแหละมันคงมีความดีบางอย่างหรือว่าความภักดีบางอย่างที่เหมือนเป็นลูกน้องเขาคนสนิทอะไรเงี้ยที่จะภักดีต่อเขาที่จะไม่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นกล้าทำแต่เขาเชื่อว่ามาร์คจะไม่ทำเรื่องนี้มันมีความซับซ้อนอยู่ตัวนี้อยู่นะครับผมต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรื่องมันจะพาเราไปตรงไหนโอเคแต่ชอบความต้นกล้าคนนึงนะรักเหมือนพ่อแม่ของตัวตองเลยดูแลทุกอย่างเดี๋ยวจะหาเงินมาเลี้ยงดูหาเงินเรียนเองคือแบบเก่งเก่งมากอะไรเงี้ยคือจริงๆควรถวายตัวต้นกล้าเป็นคุณพ่อคนหนึ่งของมาร์คอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องหรอกตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องมีละเขามีคุณพี่อยู่โอเครอติดตามสัปดาห์หน้าแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่สื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย